พระอาทิตย์ส่องกฎสวยถ้าประกวดออกเดี๋ยวมันจะหนาวค่ะมันจะเป็นน้ำแข็งติดเราจะกวาดออกไปพี่น้องไปให้สมากวาดกันมาเนี่ยพี่น้องมากวดอุ้ยแน่นนั่งได้เลยโอ้ยยุบเลย you can't even go in แน่นคักเนี่ยนี่คือกวาดได้พวกคนนี้ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวแม่จะต้องตากมุงนี้ออกเพราะว่าเวลาถ้าคือสิบโบอุ่นแต่พออุ่นเดี๋ยวเพิ่นจะไหลลงมากองเดี๋ยวเพิ่นสิมาติดมุงนี้ฟังคุดฟังนี้ออกครับพี่น้องแน่นคักค่ะนี่เดี๋ยวจะปั่นสโนว์แมนโอ้ยกวาดบ่ได้ดอกบุ้มแง่มันเมื่อยค่ะพี่น้องก็จะปั่นสโนว์แมนเดี๋ยวจะปั่นเอาจากตรงนี้เลยค่อยตักไปช่วยหน่อยดิค่อยๆให้ไปกันที่ได้อยู่ค่ะมันน้อย
จะลองปั่นสโนว์แมนค่ะเดี๋ยวแบตจะเบิดก่อนมันสโนว์แมนโอ้ยจะได้เป็นมั้เนาะจะได้ปะเนาะสโนว์แมนนี่เฮ็ดหัวเพิ่นค่ะบ่มีแต่ก็อยากเล่นค่ะใส่บ่หัวโอ้ยคือบ่ได้หรอกป่ะท่านี่ก็ใส่หัวหน่อยนะมานี่มึงยายนี่เดี๋ยวจะพังหมดไอ้เหี้ยบ่สำเร็จอยู่เด้อหันแพงเอาได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวอยากจะบ่เลี้ยววาสนาคือสิได้ซ้ำนี่แหละค่ะยิ้มหน่อยค่ะสโนว์แมนยิ้มว้ายเดี๋ยวปิดกล้องกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวแบตจะเบิดก็จะเล่น